อ่านมาจนถึงเรื่องของลำไส้นะครับเขาบอกว่าลำไส้เนี่ยต้องดูแลดีๆสวัสดีครับสุกัญญากำลังอ่านหนังสือเรื่องแก่เจ็บแล้วก็ตายนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะครับอยากมีอายุยืนก็ดีอยู่แต่ถ้าอายุยืนแล้วสุขภาพไม่ดีด้วยอันนั้นไม่ดีแน่ๆเลยนะฮะรายการ Make It Easy นะครับมีเป้าประสงค์นะอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยทำอาหารทานเองที่บ้านครับเพราะว่ามันปลอดภัยแล้วก็สะอาดอย่างที่เราตั้งใจไว้นะครับเอ่ออ่านมาจนถึงเรื่องของลำไส้นะครับเขาบอกว่าลำไส้เนี่ยต้องดูแลดีๆแล้วก็สิ่งที่เรารู้กันอยู่นะต่างคนต่างรู้กันอยู่นะครับว่าอาหารที่มีใยมีไฟเบอร์เยอะๆเนี่ยครับจะช่วยดูแลเรื่องของลำไส้ให้สะอาดอยู่เสมอจุลินทรีย์ในลำไส้นั้นไม่มีก็ไม่ได้จำเป็นต้องมีแต่ต้องมีแบบที่เขาเรียกเป็นจุลินทรีย์ที่ดีนะฮะสิ่งง่ายๆเลยนะแทนที่เราจะต้องไปซื้อยานู่นนั่นนี่อาหารที่เราทานนี่แหละครับอาหารที่เราทานของที่เราใส่ไปในปากนะครับคัดสรรกันสักหน่อยวันนี้เมนูแนะนำนะครับง่ายมากๆไปเห็นเพื่อนๆเขาเวลาไปผับไปร้านอาหารอะไรต่างๆนะฮะเขามีเมนูหนึ่งที่เขาบอกว่าทำง่ายและเร็วมากๆแต่ว่าทำยากมากๆนะนั่นก็คืออะไรนะกะหล่ำผัดน้ำปลานะฮะหลายท่านคงจะคุ้นเคยเนาะเวลาที่เราไปแบบตามร้านต่างๆเขาก็จะมีเมนูนี้แนะนำนะฮะส่วนของสุญญาน้ำตาลเชยไป ของเราวันนี้จะเป็นไปลุยกันเดี๋ยวค่อยมาอ่านต่อมาฟังกันให้เข้าใจวันนี้ที่เราจะใช้เป็นผักกาดนะครับดูเหมือนกะหล่ำเนาะแต่มันก็ดูเหมือนผักกาดด้วยนะฮะมามีครับมันเป็นกะหล่ำปีหัวใจครับจริง แล้วก็กระเทียมกับพริกแห้งครับซอยนะครับแล้วก็น้ำตาลหน่อยหนึ่งนี่เตรียมปลาร้าเอาไว้กระทะคู่ใจครับไม่ได้เลยอันเนี้ยใช้ตลอดเลยครับซื้อมาราคาถูกมากบางทีของแพงๆก็ไม่ถูกใจนะของถูกก็ถูกใจใช้ยาวๆไปก็มีนะครับเอาละเดี๋ยวเราจะเตรียมลงมือผัดกันเลยฮะมันจะออกมาเป็นไงเนาะไปเราก็เริ่มต้นกันเลยครับใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะครับใส่กระเทียมกับพริกแห้งลงไปเลยครับผักใส่ไปเลยครับใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับเหมือนเดิมครับจะต้องใส่น้ำสาเหตุที่ต้องใส่น้ำเพราะว่าน้ำจะเป็นตัวประสานทำให้ผักสุกเร็วขึ้นนะครับเอาละค่อยๆไปเนาะเขาบอกว่าให้รอผักยวบนิดนึงคนอื่นเขาทำยังไงกันก็ไม่รู้แต่ว่าเราจะทำแบบนี้ฉุนได้ที่เหมือนกันเว้ยมันเริ่มยวบลงเล็กน้อยแล้วครับโดยน้ำตาลเล็กน้อยก่อนนะครับใช่ให้มีรสหวานนิดนึงนะครับแล้วเราก็ใส่น้ำปลาร้าเขาบอกว่าให้โรยประมาณนี้เพิ่มไฟแรงได้เลยครับผักเริ่มยวบแล้วนะฮะสุกๆกรอบๆนิดๆเดี๋ยวขอชิมน้ำใส่ซอสมันหน่อยเชฟ
โอเคเปล่าเอาแล้วจบแล้วโอเคเลย เรียบร้อยแล้วนะฮะหนึ่งเมนูที่ง่ายแสนง่ายบอกเลยว่าง่ายมากๆนะเขาใช้น้ำปลากันแต่ว่าเราใช้ปลาร้าซึ่งในปลาร้าเนี่ยของน้องพรเนี่ยครับเขามีการปรุงรสเอาไว้อยู่แล้วด้วยนะครับซึ่งบอกเลยว่าไม่ต้องใช้อะไรอื่นอีกแล้วอย่างที่เห็นน้ำปลาก็ไม่ต้องใช้นะฮะใส่น้ำตาลตัดนิดหน่อยเพราะว่ามันมีรสเค็มนะครับในหนังสือนะฮะถ้าใครมีเวลาหรือว่าหาได้ไม่จำเป็นต้องมีหนังสือเป็นเล่มแบบนี้ก็ได้นะเป็นแบบในเว็บไซต์ต่างๆนะลองเซิร์ชคำว่าการดูแลลำไส้ดูนะครับผักทุกชนิดเลยครับที่มีไฟเบอร์นะครับกินเข้าไปนะครับรับรองว่าดูแลลำไส้แน่นอนแล้วก็ทุกๆเช้านะครับตรวจสอบของที่ขับถ่ายออกมาด้วยว่าเรามีสุขภาพดีแล้วหรือยังนะฝากไว้ด้วยนะครับในเรื่องของการดูแลลำไส้แล้วก็ขอบคุณมากที่ติดตามทุกๆคลิปนะครับคลิปนี้อีกหนึ่งคลิปที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ง่ายมากๆแล้วก็อย่างที่บอกรายการนี้มีเป้าประสงค์อยากให้คุณทำอาหารทานเองที่บ้านแบบง่ายๆอย่างนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณครับอ่านต่อแล้วนะรับฟังกันให้เข้าใจ